ผักบุ้งก็ได้เนี่ยห้องห้วยข้าวเหนียวกุ้งสดกับข้าวกับปลากินเดียวครับเอากระเป๋มน้ำมามีน้องจิ๊บมาคลิปนำครับไงน้องบูเนี่ยห้องจำนำบีบมะนาวก่อนบรรยากาศอยู่หลังบ้านครับกินข้าวแล้วตัดหญ้าไม่ถึงคอตีนไก่ยับมาอีมันเห็นปูnhà hông hoayคือแฮ่ห้วยอีบูยังไรได้กินตูดไก่
เนี่ยเฮาเว้ยห่วยหนังลงมาไม่ได้กินไหนมีหนังลงนะแซมาจิบแซมาห่วยเอาแซมาตีจิบนั่นเอาปูnhà hầu nè hư xe ấy à. Tầm hùng phồng cày ครับเฮาเดียวบันยังมาก็เฮาเยอะเข้ามาน้องจิ๊บเยอะเข้าโอเคยาเห่าไหมไม่นั่นอ่างมากันเยอะน้ำเนี่ยเห่าเนี่ยห่วยขวัญจะจิบเบิ้งคือตาตีได้เบิ้งนั่นเอา
งาไหมเนี่ย นั่งลงไหมนั่งลงเบิ้งแซงอยู่เสือจิบบอกพี่ฟังไงฮะนะคอนฟาดไหมจิ๊บคอนฟาดไหมมันเห่าเนี่ยมาจิ๊บยี่ห้ออีละจิ๊บเอาเนี่ยไปแห้งเลยเนาะแซ่บอยู่วะใช่quá đẳng ผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแสบปะอิ่มเขาเราปิดนะแซ่บครับพี่น้องก่อนปิดคลิปคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ